สวัสดีค่ะพี่ต้อยลาลาไทยแลนด์ค่ะพี่ต้อยพามาผ่อนคลายกับน้ำตกนะคะให้ฟังเสียงน้ำตกค่ะสวยมากเลยมีกวางด้วยค่ะนี่ค่ะกวางก็สวยแดดจ้ามากเลยเสร็จแล้วค่ะพี่ต้อยพามาฟังเสียงน้ำตกเพื่อผ่อนคลายนะคะค่ะส่งความสุขด้วยน้ำตกให้ทุกคนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย